นิทานเรื่องลูกตาบอดในยามเย็นที่แสงแดดเริ่มลับขอบฟ้านางประภาอยู่ในบ้านเช่าเล็กๆที่เธอและนายสันติสามีของเธอเคยสร้างฝันร่วมกันแต่ความฝันนั้นเริ่มแตกสลายเมื่อความจริงที่เจ็บปวดได้มาปรากฏในวันนี้นางประภาอุ้มลูกน้อยวัย8 เดือนที่เพิ่งกลับจากการตรวจเช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลลูกของเธอนั้นตาบอดตั้งแต่กำเนิดแต่เธอไม่เคยคิดว่าลูกชายคนนี้จะเป็นภาระในชีวิตของเธอในทางกลับกันเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปเสียงรถยนต์ดังมาจากหน้าบ้านประภารู้ว่าสันติกำลังกลับบ้านแต่แปลกที่วันนี้เขามาช้ากว่าปกติเธอเปิดประตูให้เขาเข้าบ้านและยิ้มให้อย่างอบอุ่นแต่เขากลับเดินผ่านเธอไปอย่างไม่สนใจจนเธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในท่าทีของเขาพี่สันติวันนี้ทำไมกลับบ้านช้าล่ะจ๊ะงานเยอะน่ะเขาตอบสั้นๆแล้วมองหน้าลูกที่อยู่ในอ้อมแขนของเธอแต่ไม่มีรอยยิ้มหรือความอบอุ่นเหมือนเมื่อก่อนเขาดูเหมือนจะคิดอะไรอยู่ในใจนางประภารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องเธอเก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจแต่ไม่สามารถอดทนได้นานนักหลังจากที่เธอพาลูกเข้านอนเธอก็ได้ยินเสียงสามีพูดสายกับใครคนหนึ่งจ้ะพรุ่งนี้เจอกันที่ร้านเดิมนะจ๊ะหัวใจของนางประภาแทบจะหยุดเต้นเธอพยายามจะไม่ร้องไห้แต่ความเจ็บปวดก็เกินจะทนในวันรุ่งขึ้นเธอเผชิญหน้ากับนายสันติผู้เป็นสามีและในที่สุดก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงทำไมคุณถึงทำแบบนี้เรามีลูกด้วยกันคุณไม่คิดถึงลูกบ้างเลยเหรอถ้าเธอทนไม่ได้ก็เลิกกันไปเลยสิฉันก็ไม่อยากอยู่กับเธออีกต่อไปแล้วนายสันติตอบอย่างเย็นชาหลังจากการทะเลาะกันอย่างรุนแรงนายสันติก็ขนข้าวขนของออกจากบ้านทิ้งให้นางประภาและลูกชายตาบอดวัยเพียง8 เดือนต้องอยู่ตามลำพังเธอนั่งลงที่พื้นน้ำตาไหลนองหน้าแต่ในใจเธอกลับมีความเข้มแข็งที่เพิ่มขึ้นเธอสาบานกับตัวเองว่าจะต้องสู้เพื่อชีวิตของลูกให้ดีที่สุดแม้เธอจะต้องเผชิญกับความท้าทายใดๆก็ตามหลังจากที่นายสันติจากไปชีวิตของนางประภาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงบ้านเช่าเล็กๆกลายเป็นสถานที่ที่เงียบเหงาและอ้างว้างมากขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นนางประภาก็ไม่เคยยอมแพ้เธอรู้ดีว่าเธอเป็นแม่เพียงคนเดียวที่ลูกชายตาบอดของเธอจะพึ่งพาได้เธอเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความมุ่งมั่นเธออุ้มลูกชายตัวน้อยในอ้อมแขนขณะที่ลูกชายจับแขนเสื้อของเธอไว้แน่นและคลำหาความอบอุ่นจากแม่ความรักและความผูกพันที่มีต่อกันยิ่งทำให้นางประภามีแรงสู้มากขึ้นในทุกๆเช้านางประภาจะพาลูกชายไปฝากเพื่อนบ้านที่เธอไว้ใจซึ่งอยู่ในชุมชนแออัดเดียวกันแม้จะไม่มีเงินมากมายแต่เธอก็ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูเพื่อให้ลูกของเธอปลอดภัยเมื่อเวลาผ่านไปลูกชายของเธอก็เริ่มเดินได้และกำลังหัดพูดจนวันหนึ่งเมื่อประภากลับถึงบ้านเธอก็พบว่าลูกชายของเธอเริ่มพูดได้ชัดเจนขึ้นและพยายามบอกเธอว่าเขาได้ยินเสียงของเธอเดินเข้ามาในบ้านจากระยะไกลความละเอียดอ่อนของลูกชายทำให้นางประภารู้สึกภาคภูมิใจและรู้สึกว่าแม้ลูกของเธอจะมองไม่เห็นแต่เขาก็มีความสามารถพิเศษที่เธอไม่คาดคิดเก่งมากจ้ะลูกแม่มาจ้ะมากินข้าวกันนะวันนี้แม่มีขนมอร่อยๆมาฝากด้วยนะจ๊ะ
นางประภาได้ทำอาหารเย็นให้ลูกได้กิน จากนั้นก็แกะขนมข้าวเหนียวเปียกให้ลูกชายกิน เด็กชายตัวน้อยก็กินอย่างอร่อย จากนั้นก็อาบน้ำแล้วก็พาลูกเข้านอน เช้ามาก็ตื่นแต่เช้านำลูกไปฝากไว้กับเพื่อนบ้าน แล้วเธอก็ไปทำงานตามปกติ ชีวิตวนลูปอยู่แบบนี้ทุกวัน งานในตลาดนั้นเหนื่อยนัก แต่เธอก็ต้องอดทน เธอต้องเข็นรถผักที่หนักอึ้งทั้งวัน และยังคงรับมือกับลูกค้าที่หลากหลาย บางคนก็ใจดี บางคนก็ใจร้ายและตำหนิติเตียนเธอ นางประภาก็ต้องยอมทำเพื่อแลกกับเงินที่ต้องนำมาซื้ออาหาร และค่าเลี้ยงดูลูกชาย ความเหนื่อยล้าของวันนั้นก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ขากลับบ้านในช่วงค่ำนางประภาก็เดินกลับเข้ามาในซอยเปลี่ยว ซึ่งเป็นทางลัดที่เธอต้องใช้เพื่อประหยัดเวลาและค่าเดินทาง แต่มันเป็นการเดินทางที่ไม่คาดคิดและเสี่ยงอันตราย ในความมืดและเงียบสงบ เสียงฝีเท้าที่ดังใกล้เข้ามาทำให้นางประภารู้สึกหวาดกลัว แต่ยังไม่ทันที่เธอจะหนีไปได้ กลุ่มคนร้ายก็ได้กรูเข้ามาล้อมรอบตัวเธอ พวกมันไม่เพียงแต่จะขโมยทรัพย์สินของเธอไป แต่ยังทำร้ายร่างกายเธอจนสลบเหมือด คืนนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทั้งกายและใจ นางประภานอนสลบอยู่ในซอยเปลี่ยวโดยไม่มีใครพบเห็น ในขณะที่เพื่อนบ้านที่ดูแลลูกของเธอก็เริ่มเป็นห่วง เพราะนางไม่กลับมารับลูกชาย และลูกชายของเธอก็เริ่มงอแงเพราะความหิว จึงได้หาข้าวและขนม รวมถึงนมให้ลูกของเธอได้กินประทังหิว ก่อนที่เด็กตัวน้อยจะหลับไป เมื่อถึงรุ่งเช้า แสงแรกของดวงอาทิตย์ฉายส่องลงมาที่ซอยเปลี่ยว อดุลคนขับแท็กซี่ที่เพิ่งเสร็จจากงานกลางคืนที่ผ่านมา พบกับร่างของนางประภาที่นอนสลบอยู่ริมถนน เขาจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือทันที คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ฉันปวดหัวเหลือเกิน นี่ฉันเป็นอะไรไป ผมเห็นคุณนอนสลบอยู่ ก็เลยรีบเข้ามาช่วยเหลือนี่แหละครับ ลูกฉันต้องรีบไปหาลูก คุณใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวผมไปส่งคุณเองนะครับ หลังจากนั้นอดุลก็ประคองประภาลุกขึ้น และพาเธอเข้าไปในรถ ก่อนจะนำตัวเธอไปส่งที่บ้านด้วยความเต็มใจ การช่วยเหลือครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของนางประภาอย่างไม่คาดคิด ที่บ้านเช่าหลังเล็กๆ นางประภาพยายามนึกทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้น จนได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ เมื่อเธอเปิดประตูออกมาก็พบกับชายคนหนึ่งในชุดคนขับแท็กซี่ เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย คุณเป็นยังไงบ้างครับ จำผมได้ไหมครับ สวัสดีค่ะ คุณนั่นเอง ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้ นางประภามองชายตรงหน้า ความรู้สึกขอบคุณพรุ่งพร่านในใจ เธอพยายามยิ้มให้เขา แม้จะรู้สึกเจ็บปวดอยู่บ้าง อดุลยิ้มเล็กน้อยและถามต่อว่า เธออยู่คนเดียวหรือเปล่า ฉันอยู่กับลูกชายนะคะ แต่เขาตาบอดตั้งแต่กำเนิด ฉันเลยต้องทำงานคนเดียวเพื่อเลี้ยงดูเขา นางประภาตอบด้วยความภาคภูมิใจ อดุลรับฟังด้วยความสนใจ และเข้าใจว่าเธอคงลำบากมาก เขาจึงเสนอตัวที่จะไปส่งเธอที่ทำงาน หากวันไหนเขาว่าง นางประภารู้สึกอุ่นใจที่ได้ยินเช่นนั้น แต่เธอก็เกรงใจไม่น้อย ขอบคุณนะคะ แต่คุณไม่ต้องลำบากหรอก ฉันแค่ต้องการให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นก็เท่านั้นเอง ฉันไปเองได้ค่ะ ไม่ลำบากอะไรเลยครับ ผมเต็มใจ นางประภารู้สึกเกรงใจ แต่ก็เห็นว่าอดุลมีเจตนาดี เธอตอบรับด้วยน้ำเสียงที่ยังคงเต็มไปด้วยความขอบคุณ จากวันนั้นเป็นต้นมา
อดุลก็เริ่มไปมาหาสู่ไปรับไปส่งประภาในทุกครั้งที่เขาว่างไม่ว่าจะเป็นการพาเธอไปทำงานหรือไปรับลูกชายที่โรงเรียนสอนคนตาบอดอดุลพยายามทำความคุ้นเคยกับลูกชายของเธอมากขึ้นเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับนางประภาในฐานะเพื่อนที่ดีลูกชายของนางประภาซึ่งเธอเรียกว่าปันปันเริ่มเปิดใจรับอดุลในฐานะเพื่อนของแม่แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นแต่เขากลับสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นความปลอดภัยที่อดุลมอบให้ทุกครั้งที่นายอดุลเข้ามาทักทายปันปันจะยิ้มแย้มแจ่มใสและส่งเสียงเรียกเขาอย่างสดใสนางประภามองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกหลากหลายเธอรู้สึกดีที่มีคนคอยช่วยเหลือแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเธอควรระวังตัวไหมหลังจากผ่านประสบการณ์ที่เจ็บปวดมามากแล้วในอดีตเวลาผ่านไปนานวันเข้าทั้งสองก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นอดุลเป็นผู้ชายที่มีจิตใจดีเขาไม่เคยดูถูกหรือเหยียดหยามเธอเลยเขาเข้าใจถึงความยากลำบากที่เธอต้องเผชิญและพร้อมที่จะยืนเคียงข้างเธอในทุกๆเรื่องไงครับปันปันสนุกไหมครับสนุกมากเลยครับลุงอดุลถ้าหนูชอบคราวหน้าลุงจะพามาเที่ยวอีกนะปันปันพยักหน้าวันนี้อดุลพาหนูน้อยกับแม่ไปเที่ยวสวนสนุกแม้จะมองไม่เห็นแต่เขาก็สนุกมากความสัมพันธ์ของนางประภาและอดุลเริ่มเติบโตขึ้นในทางที่ดีแต่ในขณะเดียวกันนางประภาก็ยังคงมีความกลัวในใจความกลัวว่าต้องเผชิญกับความผิดหวังอีกครั้งเธอจึงพยายามรักษาระยะห่างและไม่เปิดใจให้เขามากเกินไปแต่เมื่ออดุลแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์และจริงใจนางประภาก็ค่อยๆยอมรับความรักที่เขามีให้เธอและลูกชายคุณประภาครับผมว่าเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะครับเราน่าจะเอ่อคือผมหมายถึงว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เราจะฉันขอคิดดูก่อนนะคะประภาตอบอย่างกล้าๆกลัวๆกลัวจะผิดหวังเสียใจอีกแต่เมื่อเวลาผ่านไปในที่สุดทั้งสองก็ตกลงปลงใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอดุลพาประภาและปันปันไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเพื่อสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกันความสุขเริ่มกลับคืนมาในชีวิตของนางประภาแม้ว่าอดุลจะไม่ได้เป็นพ่อแท้ๆของปันปันแต่เขาก็รักและเอาใจใส่เด็กน้อยคนนี้เหมือนลูกแท้ๆแต่ในทุกความสุขมักจะมีความท้าทายที่ตามมา2 ปีหลังจากที่พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอดุลเริ่มเปลี่ยนไปเขากลายเป็นคนหงุดหงิดง่ายและบ่อยครั้งที่เขามักจะหาเรื่องทะเลาะกับประภาซึ่งทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นคงอีกครั้งอะไรกันผมก็ไปดื่มกับเพื่อนบ้างมันออกกะดึกคุณจะบ่นอะไรนักหนาฮะประภานางประภาพยายามอดทนแต่เมื่ออดุลเริ่มทำตัวห่างเหินจากครอบครัวและแสดงท่าทีไม่สนใจปันปันเหมือนเดิมเธอก็เริ่มรู้สึกถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตในวันหนึ่งที่นางประภาขอให้อดุลไปรับปันปันที่โรงเรียนสอนคนตาบอดอดุลกลับเลือกที่จะพาปันปันไปที่ริมแม่น้ำแทนที่จะพาเด็กน้อยกลับบ้านเหมือนเป็นการวางแผนที่เขาตั้งใจว่าจะทำร้ายเด็กน้อยเพื่อกำจัดภาระแต่โชคดีที่ชาวบ้านผ่านมาเห็นจึงได้ช่วยปันปันเอาไว้ได้อะไรนะพี่อดุลจะผลักลูกฉันลงน้ำงั้นเหรอใช่แม่ประภาดีนะที่พวกฉันไปช่วยน้องปันปันไว้ได้ประภาจึงสอบถามสามีอีกครั้งว่าเป็นเรื่องจริงไหมซึ่งเขาก็ยอมรับแต่โดยดีและยังบอกว่าเขาไม่ต้องการเลี้ยงเด็กตาบอดอีกต่อไปเอาละไหนๆก็ไหนๆละฉันว่าเราเลิกกันเถอะฉันเบื่อไอ้เด็กตาบอดคนนี้เต็มทีแล้วอะไรนะหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าฉันจะไปอยู่กับน้อย
ซึ่งเป็นเมียใหม่ของฉันน่ะสิเชิญเธออยู่กับลูกตาบอดของเธอไปเถอะนะเมื่อพูดจบอดุลก็หอบเสื้อผ้าออกไปจากบ้านปล่อยให้เธออยู่กับลูกชายตามลำพังโดยไม่หันกลับมามองเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ประภารู้สึกตกใจและเสียใจอย่างมากเธอไม่คิดว่าอดุลจะกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อเพื่อความปลอดภัยของลูกของเธอหลังจากที่นางประภาตัดสินใจเลิกกับอดุลชีวิตของเธอก็กลับมาเผชิญความท้าทายและความยากลำบากอีกครั้งเธอและลูกชายต้องย้ายออกจากบ้านเช่าเล็กๆเพราะค้างค่าเช่าไว้หลายเดือนบ้านที่เคยอยู่ร่วมกันกับอดุลและหาสถานที่ใหม่แต่ก็ยังหาไม่ได้เพราะเงินไม่เพียงพอนางประภาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการออกมานอนข้างถนนในคืนแรกนั้นเธอหอบหิ้วกระเป๋าและเสื้อผ้าไม่กี่ชิ้นอุ้มลูกปันที่ยังไม่เข้าใจความยากลำบากมาใช้ชีวิตอยู่ริมถนนในเขตชุมชนแออัดในเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่นางประภานั่งอยู่ริมถนนพร้อมกับลูกชายเสียงรถยนต์คันหนึ่งก็ดังขึ้นจากถนนใหญ่รถยนต์คันนั้นแล่นช้าลงจนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเขาหญิงสูงวัยคนหนึ่งในชุดหรูหราลงมาจากรถคันนั้นเธอก็คือคุณหญิงการดาผู้เป็นเศรษฐีใจบุญที่มีชื่อเสียงในละแวกนั้นนั่นเองคุณหญิงการดามองดูประภาและลูกชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารและเมตตาแม่หนูทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะจ๊ะเสียงของคุณหญิงประภาทั้งนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความห่วงใยนางประภาเงยหน้าขึ้นมามองคุณหญิงก่อนจะบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอที่เต็มไปด้วยความลำบากและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาคุณหญิงการดาได้ฟังก็เข้าใจถึงความทุกข์ยากของเธอเฮ้ยฉันจะไม่ปล่อยให้เธอและลูกชายต้องทนทุกข์แบบนี้อีกต่อไปแล้วฉันมีบ้านหลังใหญ่ที่ยังมีห้องว่างอยู่หลายห้องเธอและลูกไปอยู่กับฉันเถอะนะคุณหญิงการดาเสนอความคิดเห็นนางประภารู้สึกตื้นตันใจจนไม่รู้จะตอบอย่างไรแต่ด้วยความที่ไม่อยากรบกวนคนอื่นเธอจึงตอบอย่างเกรงใจขอบคุณมากนะคะคุณหญิงแต่ดิฉันกลัวว่าจะเป็นภาระให้คุณหญิงนะคะไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเกรงใจฉันอยู่คนเดียวไม่มีลูกหลานเธอและลูกไปอยู่ก็ไม่ได้เป็นภาระอะไรมีแต่จะทำให้บ้านฉันไม่เงียบเหงาโดยซ้ำไปคุณหญิงกันดายิ้มอย่างอ่อนโยนโดยคำพูดที่เต็มไปด้วยความเมตตาและจริงใจนางประภาจึงยอมรับข้อเสนอของคุณหญิงกันดาเธอและลูกชายได้ย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์หรูของคุณหญิงกันดาซึ่งแตกต่างจากที่ที่เธอเคยอยู่มาอย่างสิ้นเชิงในช่วงแรกนางประภารู้สึกเคอะเขินและไม่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมใหม่แต่คุณหญิงกันดากลับทำให้เธอรู้สึกสบายใจอย่างรวดเร็วคุณหญิงใจดีและปฏิบัติต่อนางประภาและปันปันเหมือนลูกหลานแท้ๆเธอให้ห้องพักที่กว้างขวางและสะดวกสบายและยังจัดครูพิเศษมาสอนปันปันที่บ้านทำให้ปันปันมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วนางประภาเองก็ได้ทำงานในคฤหาสน์เธอทำงานบ้านงานสวนและช่วยงานในครัวแต่เธอไม่ต้องทำทุกอย่างคนเดียวเพราะที่คฤหาสน์หลังนี้มีแม่บ้านและคนรับใช้หลายคนคอยช่วยเหลืองานที่นี่ไม่หนักอย่างที่เธอเคยทำมาก่อนทำให้เธอมีเวลาดูแลลูกมากขึ้นในเวลาไม่นานชีวิตของนางประภาเริ่มเข้าที่เข้าทางเธอรู้สึกถึงความปลอดภัยและความสงบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนแม้จะมีความทรงจำที่เจ็บปวดในอดีตแต่การได้พบกับคุณหญิงการดาและการได้รับโอกาสใหม่ในชีวิตทำให้นางประภามองโลกในแง่บวกมากขึ้นเธอเริ่มคิดถึงอนาคตของปันปันอย่างจริงจังและวางแผนที่จะให้เขาได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังทำความสะอาดห้อง
คุณหญิงการดาก็เข้ามาพบกับเธอพร้อมรอยยิ้มแม่ประภาเธอรู้ไหมตั้งแต่เธอมาอยู่ที่นี่บ้านนี้ก็กลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นเลยฉันเนี่ยไม่เหงาเลยนะขอบคุณค่ะคุณหญิงแต่ทั้งหมดนี้ก็เพราะความเมตตาของคุณหญิงดิฉันไม่รู้จะขอบคุณคุณหญิงยังไงดีค่ะไม่ต้องขอบคุณหรอกฉันต่างหากที่ต้องขอบใจเธอและลูกชายที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป วันหนึ่งขณะที่นางประภากำลังนั่งทำงานในสวนคุณหญิงกันดาก็เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มแล้วบอกว่าเธอมีข่าวดีจะบอกข่าวดีที่ว่าก็คือเธอเพิ่งได้รับจดหมายจากโรงเรียนสอนคนตาบอดในประเทศเขายินดีรับปันไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาและจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาคุณหญิงกันดายังบอกด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความยินดี นางประภารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก เธอไม่คิดว่าปันจะมีโอกาสได้รับการศึกษาในสถานที่เช่นนั้น ขอบคุณค่ะคุณหญิง ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยลูกของดิฉันให้ได้รับโอกาสนี้ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะปันเขาเป็นเด็กดี ฉันมั่นใจว่าเขาจะทำได้ดี และฉันก็อยากเห็นเขาเติบโตและมีความสามารถ นางประภารู้สึกตื้นตันใจจนบอกไม่ถูก ชีวิตของเธอกำลังจะเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง แม้ว่าอดีตจะเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก แต่วันนี้เธอได้รับโอกาสใหม่ และได้เห็นความสำเร็จที่ใกล้เข้ามา ในวันนั้นนางประภาและปันก็ฉลองกันในแบบที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข ปันตื่นเต้นที่จะได้รับการเรียนในโรงเรียนใหม่ แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็น แต่เขารู้สึกถึงความรักและการสนับสนุนจากคุณหญิงการดา ซึ่งทำให้เขามีความมั่นใจในการก้าวไปข้างหน้า ชีวิตของนางประภาและปันในคฤหาสน์ของคุณหญิงการดาได้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของพวกเขา เวลาผ่านไป20 ปีนับตั้งแต่ที่นางประภาและปันได้เข้ามาอยู่อาศัยในคฤหาสน์ของคุณหญิงการดา ปันไม่ใช่เด็กน้อยที่อ่อนแออีกต่อไป เขาได้เติบโตเป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถและมั่นใจเต็มเปี่ยม แม้ว่าเขาจะตาบอดตั้งแต่กำเนิด แต่ด้วยความสนับสนุนจากแม่และคุณหญิงการดาทำให้เขาได้รับการศึกษาและฝึกฝนทักษะ จนเขากลายเป็นครูสอนนักเรียนตาบอดที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รักของนักเรียนทุกคน ปันเพิ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญา เขาได้รับการยอมรับและชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานและชุมชนในฐานะคนที่มีความสามารถและเป็นผู้นำที่ดี คุณหญิงการดาและนางประภาต่างปลื้มใจมากที่ได้เห็นปันเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีคุณค่า หลังจากที่ปันได้รับการบรรจุครูในโรงเรียนสอนคนตาบอดที่เขาใฝ่ฝัน เขาเดินทางกลับมาที่บ้านเพื่อฉลองความสำเร็จกับแม่และคุณหญิงการดา ในวันฉลองนั้นปันนั่งลงข้างๆนางประภาและพูดด้วยความภาคภูมิใจว่า แม่ครับผมทำได้แล้ว ผมเป็นครูได้แล้วครับคุณแม่ นางประภายิ้มอย่างมีความสุข น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาที่เปลี่ยนไปด้วยความรักและความปลื้มปีติ แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะปันแม่รู้มาตลอดว่าลูกต้องทำได้ จากนั้นปันก็หันไปหาคุณหญิงการดาที่นั่งอยู่ใกล้ๆเขายกมือไหว้และกราบลงที่เท้าของคุณหญิงการดา ขอบคุณคุณหญิงแม่ด้วยครับ ถ้าไม่มีคุณหญิงแม่ ผมคงไม่มีวันนี้ ไม่เป็นไรหรอกลูกปันความสำเร็จนี้เป็นของเธอ เธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและมีศักยภาพ แม่ก็แค่ช่วยสนับสนุนเธอเท่านั้นเอง แต่ความสุขนี้ไม่ได้อยู่ตลอดไป คุณหญิงการดาเริ่มมีอาการป่วยด้วยโรคชราที่ค่อยๆทวีคูณขึ้นทุกวัน นางประภาและปันต่างรู้สึกเป็นห่วง
และพยายามดูแลคุณหญิงกันดาอย่างใกล้ชิดพวกเขาไม่เคยปล่อยให้เธออยู่คนเดียวและทำทุกอย่างเพื่อให้เธอสบายใจที่สุดในช่วงชีวิตสุดท้ายคุณหญิงกันดารู้ตัวดีว่าชีวิตของเธอกำลังใกล้สิ้นสุดลงด้วยความที่เธอไม่มีลูกหลานสืบทอดมรดกและเธอก็รักปันปันเหมือนลูกแท้ๆเธอจึงตัดสินใจเรียกทนายมาที่บ้านเพื่อทำพินัยกรรมวันหนึ่งในห้องนั่งเล่นที่เต็มไปด้วยบรรยากาศเงียบสงบคุณหญิงกันดาเรียกนางประภาและปันปันมาพบเธอยิ้มอ่อนๆและพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาประภาปันปันฉันอยากให้เธอรับมรดกทั้งหมดของฉันนางประภาชะงักพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้รับข้อเสนอเช่นนี้นางประภาจึงรีบตอบปฏิเสธทันทีคุณหญิงคะพวกเราไม่สามารถรับได้ค่ะคุณหญิงให้เรามามากแล้วประภาปันปันเธอทั้งสองคือครอบครัวของฉันไม่มีใครอีกแล้วฉันอยากให้มรดกนี้อยู่กับคนที่ฉันรักและไว้ใจที่สุดเธอทั้งสองควรได้รับมันแม้ว่านางประภาและปันปันจะพยายามปฏิเสธแต่ในที่สุดพวกเขาก็จำใจต้องรับพินัยกรรมตามที่คุณหญิงกันดาประสงค์เพื่อเป็นการตอบแทนความเมตตาและความรักที่คุณหญิงมอบให้มาตลอดหลังจากที่ทำพินัยกรรมเสร็จคุณหญิงกันดาก็เริ่มพูดถึงเรื่องสุดท้ายที่เธออยากจะสั่งเสียว่าหากเธอตายไปให้เผาแบบเรียบง่ายไม่ต้องมีพิธีใหญ่โตแล้วก็เอากระดูกของเธอนั้นไปลอยอังคารก็พอแล้วนางประภาน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งและเคารพต่อคำสั่งเสียต่อคุณหญิงเธอสัญญาว่าจะทำตามทุกคำที่คุณหญิงกันดาขอและจะดูแลมรดกนี้ด้วยความกตัญญูและรักแท้ที่มีต่อคุณหญิงไม่กี่วันต่อมาคุณหญิงกันดาก็จากไปอย่างสงบในอ้อมกอดของนางประภาและปันปันการสูญเสียครั้งนี้ทำให้พวกเขาเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากแต่พวกเขารู้ว่าคุณหญิงกันดาได้มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้พวกเขานั่นคือความรักความไว้ใจที่ไม่มีวันเลือนหายหลังจากการสูญเสียคุณหญิงกันดาความเงียบสงบก็เข้าปกคลุมคฤหาสน์เสียงหัวเราะและการสนทนาที่เกิดขึ้นภายในบ้านดูเหมือนจะเงียบลงแต่ความรักความทรงจำที่คุณหญิงกันดาทิ้งไว้ให้ยังอบอุ่นเหมือนเดิมวันหนึ่งหลังจากงานศพที่เรียบง่ายซึ่งถูกจัดขึ้นตามความประสงค์ของคุณหญิงกันดาทนายความประจำตระกูลของคุณหญิงกันดาเรียกนางประภาและปันปันไปพบที่ห้องรับแขกของคฤหาสน์เพื่ออ่านพินัยกรรมที่คุณหญิงกันดาได้ทิ้งไว้นางประภานั่งอยู่ข้างปันปันโดยมีทนายความและพยาน2 คนนั่งอยู่ในห้องบรรยากาศเงียบสงบและเต็มไปด้วยความเคารพทนายเปิดพินัยกรรมที่ถูกเก็บไว้อย่างดีและเริ่มอ่านออกเสียงนางประภารับฟังด้วยความซาบซึ้งใจในใจก็ยังคงรู้สึกว่าเธอและปันปันไม่สมควรได้รับสิ่งนี้หลังจากที่ทนายความอ่านจบเขาก็หันมาหานางประภาและปันปันบอกว่าคุณหญิงกันดารู้สึกว่าทั้งสองแม่ลูกเป็นคนที่เธอไว้ใจที่สุดและเธอต้องการให้ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมายต่อไปขอบคุณมากค่ะฉันจะทำตามความประสงค์ของคุณหญิงทุกอย่างฉันสัญญาว่าจะดูแลบ้านหลังนี้และใช้มรดกที่มีอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นให้สมกับที่คุณหญิงต้องการค่ะหลังจากอ่านพินัยกรรมเสร็จสับนางประภาและปันปันก็รับมรดกที่นางกันดาทิ้งไว้ให้และสำนึกในบุญคุณพวกเขารู้สึกว่ามรดกนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทรัพย์สินทางวัตถุแต่เป็นมรดกทางใจที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยที่คุณหญิงกันดามอบให้เมื่อถึงช่วงบ่ายปันปันก็เดินไปที่สวนหลังบ้านที่นั่นเขาหยุดลงตรงหน้าต้นไม้ใหญ่ที่คุณหญิงกันดาชอบมานั่งพักผ่อนเขานั่งลงที่ม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่และปล่อยความคิดและความรู้สึกของเขาไหลเวียนอยู่ในใจแม่ครับผมจะทำให้คุณแม่กันดาภาคภูมิใจ
ผมจะใช้ชีวิตที่เหลือช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนที่ท่านเคยสอนผม ปันปันพูดกับตัวเอง ในเวลานั้นเขารู้ดีว่าชีวิตของเขาได้เริ่มต้นใหม่ พร้อมกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่เขาจะต้องสานต่อ ความรักความเมตตาที่ได้รับจากคุณหญิงการดา หลังจากที่คุณหญิงการดาได้จากไป นางประภาและปันปันก็ได้ใช้ชีวิตในคฤหาสน์อย่างระมัดระวัง และความรักที่ท่านทิ้งไว้ให้ ความสุขและความมั่งคั่งที่พวกเขาได้รับ ไม่เคยทำให้พวกเขาลืมความยากลำบากในอดีต ปันปันเริ่มต้นทำงานในฐานะครูสอนเด็กตาบอดที่โรงเรียนในเมือง เขาได้รับความเคารพและความรักจากนักเรียนและเพื่อนร่วมงานทุกคน ความสามารถในการเข้าใจและเข้าถึงเด็กมีความต้องการพิเศษทำให้เขากลายเป็นครูที่มีความพิเศษมากขึ้น นอกเหนือจากงานที่โรงเรียน ปันปันยังจัดกิจกรรมเพื่อสังคมหลายอย่าง เขาก่อตั้งโครงการสำหรับเด็กตาบอดและผู้พิการอื่น ๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือ เช่น โครงการสอนดนตรี สอนงานฝีมือ และการให้คำปรึกษาทางจิตใจ โครงการเหล่านี้ทำให้ปันปันได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และความสามารถตามความตั้งใจของคุณหญิงการดาที่ต้องการให้เขาช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่งนางประภาได้รับข่าวดีจากปันปัน เขาได้รับเชิญให้ไปพูดในงานสัมมนาระดับชาติสำหรับครูสอนคนตาบอด เขาตื่นเต้นมากเพราะนี่เป็นโอกาสที่เขาจะได้แบ่งปันประสบการณ์และแนวทางในการสอนให้กับครูคนอื่นๆทั่วประเทศ แม่ครับ ผมอยากให้แม่ไปงานนี้ด้วยครับ ผมอยากให้แม่ได้เห็นว่าทุกอย่างที่แม่ทำเพื่อผมได้ผลดีขนาดไหนจ้ะแม่จะไปกับลูกแน่นอนจ้ะแม่ภาคภูมิใจในตัวลูกมากนะ ทุกสิ่งที่ลูกทำให้แม่รู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมายมากขึ้น และในงานสัมมนา ปันปันได้ขึ้นไปพูดบนเวทีใหญ่ที่เต็มไปด้วยครูและผู้เชี่ยวชาญจากทั่วประเทศ เขาเล่าเรื่องราวชีวิตของเขา การเดินทางจากเด็กตาบอดที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก สู่การเป็นครูสอนที่มีความมุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กๆและคนอื่นๆคำพูดของเขาเต็มไปด้วยพลังและความหวังทำให้ผู้ฟังทุกคนรู้สึกประทับใจ หลังจากงานสัมมนาจบลง นางประภาและปันปันก็ได้กลับมาที่บ้านที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ทั้งสองนั่งคุยกันถึงอนาคต และสิ่งที่พวกเขายังอยากจะช่วยเหลือคนอื่นๆ ปันปันรู้ว่าชีวิตของเขาเพิ่งเริ่มต้น มีหลายอย่างที่เขาอยากจะทำอีกมากมาย นางประภานั่งมองลูกชายที่เติบโตอย่างแข็งแกร่ง และเปลี่ยนไปด้วยความเมตตา เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอได้เติมเต็มแล้ว ความรักและการสนับสนุนที่เธอมอบให้ปันปันได้นำพาพวกเขามาถึงจุดนี้ จุดที่พวกเขาสามารถแบ่งปันความสุข ความสำเร็จให้คนอื่นๆได้ ดวงดาวบนท้องฟ้ายังคงส่องแสงระยิบระยับ เช่นเดียวกับความหวังและความรักที่ไม่เคยจางหายไป จากชีวิตของนางประภาและปันปัน พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สืบทอดความรักและความเมตตาที่พวกเขาได้รับจากคนอื่นๆ ต่อไปในอนาคต ส่วนคนรับใช้ก็ยังคงรับใช้เธอในบ้านหลังนี้เช่นเดิม